นี้หางสวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับหลักพระธรรมคำสอนของพระอวโรกิตติส่วนพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมกันค่ะซึ่งวันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อเรื่องการแบ่งแยกความรักกันนะคะความรักนี้ก็จะมีอยู่สองส่วนกันค่ะส่วนแรกเกิดจากความรักที่ออกมาจากใจความรักที่ออกมาจากใจนั้น เราต้องให้ด้วยตัวเราเอง และตัวเขาเรารักด้วยความยุติธรรม เรารักด้วยความจริงใจ หรือความรักที่เราให้กับคนอื่น หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เรามีให้ เราให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจ หรือสิ่งที่เราทำไปแล้วมีความรักต่อคนอื่นๆรักความยุติธรรมรักด้วยความรักษาหน้าให้แก่ตัวเองอีกด้วยค่ะหรือโดยการให้เกียรติบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เราให้ด้วยความเต็มใจแล้วความรักนี้เกิดจากสิ่งที่มีความผูกสัมพันธ์ระหว่างคนคนหนึ่งที่เขามีความรักให้ด้วยความเต็มใจหรือสิ่งที่เราให้กับเขาเองก็ต้องเห็นว่าความรักนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากและการดำรงชีวิตของคนเราเองด้วยนะคะว่าความรักที่ออกมาจากใจนั้นก็คือการเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นไม่ว่าจะในกรณีอะไรใดๆเราทำแล้วด้วยความเต็มอกเต็มใจต่อตัวเราเองและตัวเขาเห็นสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่เรารักด้วยความยุติธรรมรักด้วยสติปัญญาของตัวเราเองอีกด้วยค่ะนั่นคือความรักที่ออกมาจากใจของตัวเราเอง และตัวเขาหรือเราจะทำยังไงด้วยการเป็นห่วงเป็นใยต่อคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมารดาหรือบิดาหรือครูบาอาจารย์แล้วก็ตามเรารักด้วยความยุติธรรมรักยังไงให้เขาได้เห็นว่าเราพัฒนาต่อตัวเองเราได้หรือการเรียนรู้จากตัวเราเองอีกด้วยค่ะสำคัญอย่างมากในการที่เรามีความรักที่ออกมาจากใจไม่ควรทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนนั่นคือความรักอันจริงใจหรือความรักที่ใสบริสุทธิ์แล้วเราทำเพื่อตัวเราเองและตัวเขาเองด้วยค่ะสำคัญอย่างมากเลยนะคะ อย่างต่อมาค่ะคือความรักส่วนที่สองความรักส่วนที่สองนี้เกิดจากการราคะการราคะนี้ก็จะเกิดจากตัวกิเลสตัณหาซึ่งจะนำมาด้วยความทุกข์ของตัวเราเองอีกด้วยค่ะว่าความรักที่อยู่ในกามนั้นก็จะมีแบบสิ่งที่เราอาจไม่คาดคิดอาจจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็ได้ความรักที่อยู่ในกามนั้น เกิดจากกิเลสทั้งนั้นเลยค่ะว่ากิเลสนี้มันจะมีอยู่3อย่างที่เป็นวัฏจักรที่มีการเรียกอีกด้วยค่ะนั่นก็คือกิเลสตัณหาและแรงวิบากแรงวิบากเกิดจากการกระทำของตัวเราเองก่อให้เกิดทุกข์อาจจะมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นๆโดยเฉพาะชายแปลกหน้าที่มาตีสนิทกับเรานั่นคือการราคะที่ยังตามราวีเราอีกด้วยค่ะหรือการที่ด้วยความอยากของคนไม่ว่าจะเป็นชายที่แปลกหน้าแล้วก็ตามโดยเฉพาะผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนสำคัญอย่างมากเลยค่ะนี่คือความรักที่อยู่ในกามราคะเราเองต้องควรแบ่งด้วยว่าถ้าเราทำแล้วก่อให้เกิดบาปซึ่งนำมาด้วยความมีปัญหาและความทุกข์ของตัวเราสำคัญอยู่ตรงนี้มากเลยค่ะว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์ตอนไหนก็ย่อมได้หรือสิ่งที่เราเกิดขึ้นกับตัวเราเองไม่ควรกำหนดชีวิตของคนใดของคนหนึ่งไว้ได้นี่คือความรักที่ออกมาจากในกามอีกด้วยค่ะวันนี้หนูก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะชี่เชี่ยจ้าเจี้ยน